จะถามอะไรไหมครับสมัยครูบาตอนที่ครูบามีเสียงไหมแล้วก็ใช่ประมาณนี้วะใช่ใช่ไหมใช่ไหมอะไรที่ทำให้คุณเข้าหมายถึงว่าครูบานี้รู้จักอาจารย์วันศรัทธาอาจารย์วันได้ยังไงครับผมก็เลยก็ไม่ได้ศรัทธาเพราะว่าท่านเป็นพระหนุ่มด้วยวัยที่ไม่ต่างกันมาก แล้วก็ด้วยทางโลกเราก็คิดว่าเราเหนือกว่า ที่สำคัญคือคนศึกษาธรรมะน่ะใหม่ๆเนี่ย เราศึกษาจากพระผู้ใหญ่พระผู้เฒ่าครูบาอาจารย์รุ่นใหญ่เราก็จะฟังแต่ครูบาอาจารย์รุ่นใหญ่แต่เราจะมองข้ามพระหนุ่มๆเป็นน้อยเนี่ยยังมองข้ามถือว่ายังเป็นเด็กพูดง่ายๆคือการตัดสินใจของเรามันเป็นไปตามวัยแต่ละวันนี้ยังหนุ่มก็ไม่ได้ศรัทธาท่านอะไรไม่รู้ว่าดังนะคะ DJI ตัวใหม่อันไหนตัวไหนตัวนั้นแหละค่ะนั่นแหละค่ะว่าดังเลยฮัลโหลเอ้ยแอดมินไงดังยังต่อที่ครูบาได้ลงไปนิสัยท่านนะท่านเป็นพระที่งดงามผมรู้จักอ่ะบางอย่างเราไม่สามารถตัดสินได้เลยนะเราไม่สามารถที่จะตัดสินเพียงแค่ตาเราเห็นได้มันต้องใช้เวลาได้อยู่ด้วยได้สัมผัสได้คุกคีได้อยู่ใกล้พอรู้จักท่านมากเข้าเราก็เห็นว่าท่านงดงามท่านไม่เคยที่จะเบียดเบียนเราเลย และท่านเป็นผู้ที่เรารู้สึกว่าท่านเป็นผู้ที่มีปัญญามากโดยนิสัยครูบาชอบคบกับคนที่มีปัญญาอยู่แล้วเสียงครูบาได้ยินชัดแต่เสียงแทนเอา คือเป็นคนละชุดใช่ไหมไม้เนี้ยกับไม้นี้คนละชุดเหรอหรือยังไงแสดงว่าใช้ด้วยกันเข้าใจป่ะมันคนละตัวมีสมัครเล่นคำว่าคนละชุดนี่หมายความว่าผู้ถามกับของครูบาเนี่ยอันเนี้ยใช้ร่วมกันเหรอหรือคนละชุดกันเนี่ยที่ติดอยู่คออันนี้คนละชุดผมจำได้แล้วเนี่ยอันเนี้ยคนละชุดแน่เลยใช่ไหมแล้วอันนี้ของใครอ่ะของหนูค่ะนี่แหละคำว่าคนละชุดมันเป็น2 ชุดเราจะได้มาติดตรงนี้เข้าใจไปชุบมือสมัครเล่นผู้บ่าวกันเป็นขอเปลี่ยนไม่อัน DJI อันนั้นมันโบเด็กเราบ่ไหนเรื่องอันไหนอ่ะไว้ตรงไหนครับเอาให้ครูบาเลยค่ะขอบคุณค่ะไอ DJI ไอที่ครูบาเสียบอันแรกค่ะเอาหนูเสียบแบบว่าไปได้นี่เป็นไงร้อยครูบาจะได้ไม่ต้องคุยหลายอันวางเลยเราได้เนาะทีนี้ถึงไหนละถึงตอนที่ทำไมครูบาถึงลงไปพระอาจารย์วันท่านเป็นพระที่งดงามครับแล้วก็มันหลายอย่างกับครูอาจารย์หลายอย่างครูบาฟังท่านไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ท่านก็เมตตาที่จะตอบเราเสมอพอเราถามเนี่ยท่านก็พยายามที่จะคุยสนทนาด้วยและตอบเราแต่เราก็ฟังท่านไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เหมือนจะรู้เรื่องนะที่เราเข้าใจว่าเรารู้เรื่องอยู่เพราะว่าเราตีความไปตามความรู้ของตัวเองนะครับมันเป็นส่วนใหญ่ท่านจะพูดให้เราคิดให้เราวิเคราะห์
หาเหตุผลต่อแล้วทีนี้ พอเราคิดต่อเนี่ย เราก็จะตีความตามสติปัญญาของตัวเอง ครับ พอเราตีความตามสติปัญญาของเราก็เข้าใจว่าเราเข้าใจ นี่แหละเราก็เลยเข้าหูท่านพูดได้ลึกซึ้ง ครับ แต่ความเป็นจริงอ่ะ เราเข้าใจเพราะเราตีความเอาตามสติปัญญาเราแต่จริงๆแล้ว เนื้อความที่แท้จริงที่ท่านสื่อออกมานั้น อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราตีความก็ได้เราจะพูดไปตามประสบการณ์ของเรา ครับ พอเราฟังท่านไปอีกสักพักหนึ่งเรื่องเดิมนั่นแหละ เราจะเข้าใจเปลี่ยนไป ตามประสบการณ์ของเรา ครับ อันนี้พูดถึงสิ่งที่ท่านแสดงที่ครูบาว่าครูบาพอหลังๆมาครูบาก็ไม่เข้าใจเลยฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่สิ่งที่เข้าใจที่สุดคือเขาเรียกว่าภาษากาย ครับ ภาษาการกระทำภาษาที่ท่านทำมันเหนือกว่าคำพูด มันจะเป็นต้องพูด แต่เราอยู่ท่านแล้วเรารู้สึกสัมผัสได้ว่า เราอยู่ใกล้แล้ว เรารู้สึกปลอดภัย ครับ นี่คือสิ่งสำคัญมากกว่าความรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าไม่ถูกเบียดเบียน รู้สึกว่าได้อยู่ใกล้แล้วมีความปิติ มีความเบิกบานมีความสุข อยากอยู่ใกล้ อยากอยู่ใกล้ อยากได้พอไปนั่งฟังท่านพูดอะไรอย่างเงี้ยได้ยินได้ฟังครูบาถือเอาภาษาตรงนี้แล้วค่อยซึมซับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเข้าใจไปเรื่อยๆนี่พูดแบบภาษาคนที่เข้าใจ ครับ แต่มันมีอะไรที่มากกว่านั้นอยู่ จะแนะนำแบบคนที่เข้ามาเรียนรู้เรื่องธรรมะใหม่ๆสติปัญญาอย่างน้อยๆอย่างผมนะครับแล้วก็อยากจะเป็นคนขี้เกียจกับครูบาอยากจะมีความเด็ดขาดแล้วก็พยายามมากกว่านี้เราจะชอบเหมือนทันวันประกันพรุ่งมาเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยทำไป คนขี้เกียจจะเข้าถึงธรรมะได้ยังไง ครับ มันเป็นไปไม่ได้ ครับ เพราะความขี้เกียจนี้เป็นเครื่องกั้นความเจริญ ความขี้เกียจเป็นเครื่องกั้นสมาธิ ครับ ความขี้เกียจเป็นเครื่องกั้นสติปัญญา ครับ เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจไม่มีทางที่จะเข้าถึงธรรมะได้ ขี้เกียจอยู่ รู้ว่าขี้เกียจแต่ก็ทำอยู่วันหนึ่งเราขี้เกียจไปทำงานนั่นแหละ แต่จะเป็นต้องทำ ครับ เราไม่ได้ขยันทำงานนี่เวลาเราไปทำงานไม่อยากไปเลย แต่ต้องไปเพราะรู้ว่านั่นคือหน้าที่ที่เราทำแล้วเราจะสามารถเลี้ยงตัวเองได้ธรรมะก็เหมือนกันขี้เกียจตื่นเช้าขี้เกียจภาวนาแต่ก็ฝืนเพราะเรารู้ว่าการที่เราฝืนทุกครั้งมันนำไปสู่ความเพียร ครับ เป็นการทำลายความขี้เกียจไปในตัว และนำไปสู่ความขยัน ครับ ความขยันนำไปสู่ความเพียรนำไปสู่ความเจริญที่มากขึ้น เราฝากเน็ตเลยครับมันไม่ดังครับเปลี่ยนชุดเลย เจฟอันนั้นของน้องเอาวางเลย ได้ยัง พี่เจฟอันนั้นของหนูเอาวางไว้ได้แล้ว ได้เนาะมันหลังก็โทรศัพท์มาจ่อนี่ไม่ต้องใส่ไมค์จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่น่ามีปัญหาเรื่องไมค์นะเพราะเราทำมาเยอะทำมานานแล้วถูกไหมไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องไมค์น่าจะแก้ปัญหาได้ มีเหตุปัจจัยสำหรับ อยากได้ใหม่มั้ง นะทำรวมไม้แล้วก็แล้วตั้งหน่อยนี่มันจะลามถึงด้านหลังแล้วมั้งไม้เนี่ยนะดูดิเอาดูเนี่ยจะลามไปถึงด้านหลังแล้วเนี่ย พ่วงลมต้องพ่วงลมแล้วก็คอไว้ เป็นองคุลิมานแล้วเนี่ย เอาแขวนคอเหมือนนิ้วเลย
ครูบาถามคืนวันนี้ก่อนทำไมไม่บวช ยังไม่พร้อมครับ แต่จะเปลี่ยนผู้ถาม ครับ ทำไมถึงไม่พร้อม เพราะว่ายังมีฐานะมีงานต้องทำมีลูกน้องเราต้องรับผิดชอบดูแล มีแฟน เราหาอะไร ความสงบครับ เอ๊ะ ความสงบครับ เราหาความสงบ ครับ สงบจากอะไร สงบจากอารมณ์ของตัวเองครับ สงบจากอารมณ์ ครับ เวลาอยู่กับแฟน เวลาชวนแฟนไปกินข้าวแฟนได้ไปรู้สึกยังไง นี่ครับ เห็นแฟนไปนั่งสุงสิงคุยกับคนอื่นรู้สึกยังไง ก็มีนิดนึง ถ้าเป็นเพื่อนของเราไม่น่ามีปัญหา แต่ถ้าเป็นใครก็ไม่รู้ไอ้เนี่ยเรารู้สึกยังไง ก็มีนิดนึงครับ มันจะสงบจากอารมณ์ได้ยังไง นั่นก็สิครับ ขนาดพระนี่นะ ครับ ขนาดพระเนี่ยแค่เห็นลูกศิษย์ตนเอง ไปหาอาจารย์อื่น ยังรู้สึกไม่พอใจเลย ไม่ต่างกันหรอกยังรู้สึกรังเกียจรู้สึกยินดีไม่ต่างกันรู้สึกแบ่งแยกอยู่ ไม่ต่างกันนี่พูดถึงพระนะครับ ด้วยประสบการณ์ครูบาเมื่อก่อนครูบาเข้าใจว่าพระนะสังคมพระท่านคงเรียบร้อยแหละคำว่าเรียบร้อยนี่คือไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่มีความขัดแย้งมีแต่ความเมตตา ตามที่เราเห็นพระที่เราเข้าใจนะ แต่ก็ไม่เสมอไปนะไม่เสมอไปไม่เข้าใจว่าอ๋อพระก็คือคนนี่แหละเป็นคนที่แหละที่เป็นบวชเป็นพระถ้าคนคนนั้นไม่พัฒนาตนเอง ไม่เปลี่ยนตนเองไม่ฝึกตนเอง ไม่ต่างจากคฤหัสถ์ยิ่งหนักกว่าคฤหัสถ์เคยมีพระรูปหนึ่งที่เข้ามาหาหลวงตา และท่านเป็นพระที่ชื่อไม่ค่อยดีคำว่าชื่อไม่ค่อยดีนี่คือทางคนทางชื่อเสียงพระไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนไม่ศรัทธามันเป็นพระที่พูดง่ายๆคือเป็นตัวตลกในวงการและแม้แต่ญาติโยมก็ไม่ศรัทธาท่านไปวัดไหนไม่ได้ คือไปวัดไหนน้อยนักที่จะมีวัดที่จะต้อนรับท่าน วัดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยต้อนรับท่าน เพราะกลัวเสียชื่อ กลัวว่าหากพระรูปนี้ท่านเข้าไปอยู่ในวัด เข้าไปสุงสิงไปเสวนาไปผูกมิตรด้วย วัดนั้นจะเสียชื่อ แต่พระรูปนี้ท่านมาหาหลวงตาต้อนรับดูแลเป็นอาคันตุกะบางทีก็มาสนทนากับหลวงตาสนทนาเรื่องการรักษาศาสนาสนทนาเรื่องต่างๆเขามาเพื่อที่จะชวนหลวงตาให้หลวงตาสนับสนุนเขาในรูปแบบของเขาหลวงตาก็มีวิธีของหลวงตานะแต่คนภายนอกครูบาก็เห็นได้ยินเขาพูดกันว่ามันเหมือนกันมันถึงไปหากัน แต่เขาไม่เคยมองเห็นเลยว่าเพราะหลวงตานั้นไม่กลัวเสียชื่อเสียงเพราะท่านไม่มีชื่อเสียงท่านไม่มีอคติท่านไม่มีอัตตาท่านไม่แบ่งแยกว่าดีหรือชั่วท่านต้อนรับหมดเพราะนั่นก็คือพระพูดง่ายๆคือหากมันพูดถึงความเป็นพระก็คือคนหนึ่งเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะเราควรจะต้อนรับใช่ควรจะให้โอกาสควรจะต้อนรับนี่ที่มุมมองหลวงตานะ
แต่มุมมองภายนอกกับว่ามันเหมือนกันมันจึงไหลไปหากันทำไมเขามองงั้นเพราะอะไรรู้ไหม ครับ เพราะใจเขาเป็นอย่างนั้นใจเขามีความหวาดกลัวจะเสียนะที่มันกลัวจะเสียเพราะมันมีตัวเพราะมีตัวมีตัวตนนี่แหละมันถึงกลัวเสียเพราะมีชื่อมีความยึดมั่นในชื่อเสียง มีความยึดมั่นถือมั่นในความเชื่อของเขาจึงกลัวเสียตัวนั้นแต่ส่วนหลวงตาไม่มีเลยหลวงตาต้อนรับหมดท่านต้อนรับหมดแต่คนไม่เคยมองมุมนี้เลยนะคนไม่เคยที่จะมองว่าเอ้ยหลวงตาท่านไม่มีอะไรที่จะเสียอย่างที่หลวงตาบอกกูไม่มีอะไรเสีย ก็คนพวกนี้เขาขาดหรือเปล่าเขาคล้อง นี่วงการพระนะนี่พูดถึงวงการพระนะไหนว่าพระ เป็นผู้ที่มีเมตตาเป็นผู้ที่ให้อภัยได้ อันนี้ยังไม่รู้จักกันเลยปฏิเสธกันแล้วนี่พูดถึงวงการพระมันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ต่างจากคฤหัสถ์หนักกว่าด้วยซ้ำพระที่ดีท่านก็มี ส่วนพระที่ดีเนี่ยเรายกไว้เลยพระที่ดีพระที่ท่านฝึกตนปฏิบัติตนครูบาอาจารย์องค์ดีๆมีเยอะ แต่ก็พูดถึงว่าในมุมหนึ่งของศาสนาของวงการพระก็มีมุมหนึ่งนะทำไมถึงพูดอย่างนี้นี่คือความจริงการมองพระต้องมองแยกอย่ามองเหมารวมมองแยกเป็นเคสเป็นคนเป็นบุคคลแม้แต่ในบุคคลเนี่ยก็ต้องมองแยกเป็นกรรมไปเพราะว่าในคนหนึ่งมีทั้งดีและชั่วไม่มีใครสมบูรณ์แบบไม่มีใครที่จะทำให้ถูกใจเสมอไปเป็นไปไม่ได้แต่หากใจของผู้นั้นเป็นธรรมอยู่แล้วการกระทำส่วนใหญ่ย่อมเป็นธรรมแต่อาจจะไม่ถูกใจอีกคนกลุ่มหนึ่งก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังไม่ได้ถูกใจทุกคนถูกไหมพระพุทธเจ้าเองก็ยังมีคนไม่พอใจอยู่นี่คือธรรมชาติของกิเลสเหมือนกับพวกเราเหมือนกัน ก็คือว่าจากคนที่บาร์กำลังจะบอกว่าก็จากคนธรรมดาเนี่ยฝึกขัดเกลาก็สามารถจะเป็น ก็หอบกิเลสตัวเองเนี่ยไปบวชนะเพื่อทำลายกิเลส ครับ บางคนก็บอกว่าต้องรอให้กามราคะหมดก่อนถึงจะบวชได้ มันหมดแล้วมันจะไปบวชอยู่หรอคนนะที่รู้ว่ามันมีอยู่แหละ ถึงไปบวชช่วงหนึ่งมีโยมที่ฟังธรรมใหม่ๆกำลังศึกษาธรรมใหม่ๆเกิดความอยากบวชคือมีเจตจำนงปรารถนาที่อยากจะบรรลุมรรคผลนิพพานนะแต่ความเป็นจริงที่เขาเป็นอยู่เขายังมีภาระมีครอบครัวมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลมีภาระหนี้สินมีภาระต่างๆเกี่ยวกับโลกแต่ความต้องการเขาคืออยากพ้นทุกข์อยากไปบวชนะคนประเภทนี้จะทุกข์มากเลยนะเคยเป็นไหมเคยมีความรู้สึกนี้ไหมหรือยังไม่มีความรู้สึกนี้ ยังไม่ถึงเขาคือว่า มันมีหลายคนที่มีความรู้สึกนี้อยากบวชแต่ว่าความเป็นจริงมีภาระมากมายคนประเภทนี้อยู่กับความจริงจะทุกข์มากเพราะว่าอะไรอยากหนีจากตรงนี้แต่หนีไม่ได้คนประเภทนี้พอไปบวชก็สึกอยู่ไม่ได้เพราะมันไปด้วยแรงตัณหาไม่ได้ไปด้วยความเข้าใจไม่ได้ไปเพื่อเพราะรู้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่นี้ไม่มั่นคงที่แท้จริงแต่มันไปด้วยความปรารถนาที่จะหนีออกจากตรงนี้เท่านั้นเองเพราะเข้าใจว่าระหว่างการมีชีวิตเป็นฆราวาสนี่มันทุกข์เข้าใจอย่างนั้น แบบอกหัก นั้นอกหักแล้วก็หนีไปบวชมีเรื่องภาระหนี้สินเงินทองคนนี้ไปบวชพ
ราะการเป็นอยู่ที่ลำบากก็เลยว่าไปเป็นพระดีกว่า ก็มี ส่วนใหญ่ก็ทุกข์กับชีวิต ทุกข์กับการใช้ชีวิต ทุกข์กับครอบครัว ทุกข์กับสิ่งที่เป็นอยู่ จึงพยายามจะทิ้งสิ่งนี้ไปบวชอยู่ไม่ได้หรอกมันไปเปลี่ยนอารมณ์พออารมณ์นี้เปลี่ยนไปปุ๊บก็จะอยากสึกอยู่ไม่ได้เจตจำนงกับความเป็นจริงต่างกันทุกข์มากจำไว้เลยว่าทุกข์มากวิธีแก้ทำไงกลับมาสู่ความจริงก่อนมาดูตัวเองว่า ตอนนี้ความจริงของเรามีอะไรบ้างเรายังมีภาระมีสิ่งที่ต้องคือคำว่าภาระนี่คือมันทิ้งไม่ได้นะถ้าทิ้งนี่คือเห็นแก่ตัวอกตัญญูเหมือนทิ้งครอบครัวไปทิ้งครอบครัวไปโดยที่ทิ้งภาระหนี้สินให้ครอบครัวโดยที่ครอบครัวไม่ได้เต็มใจหนีจากเขาทิ้งลูกให้เขาเงี้ยทิ้งลูกหนีทั้งที่ครอบครัวตัวเองก็ยังลำบากอยู่มันต่างจากที่ครอบครัวสบายนะครอบครัวยังลำบากอยู่ภาวนาไม่ได้หรอกกังวลมีแต่ความกังวลคนเป็นอย่างนี้เยอะมากเยอะมากๆต้องกลับมาดูความจริงก่อนว่าตัวเองเป็นยังไงกลับมาดูความจริงก่อนการออกบวชของเราต้องเห็นประโยชน์จริงๆนะต้องเห็นประโยชน์ว่าสิ่งที่เราออกบวชเนี่ยเป็นไปเพื่อพัฒนาตนเพื่อความหลุดพ้นที่แท้จริงแล้วก็บุคคลที่อยู่ข้างหลังต้องร่วมยินดีอนุโมทนาหรือถ้าเขาไม่ร่วมยินดีอนุโมทนาเราก็ไม่ได้ทิ้งภาระทิ้งหนี้สินทิ้งอะไรให้เขามันถึงจะบวชได้พูดง่ายคือกำจัดความกังวลข้างหลังทิ้งไปเพื่อการภาวนาเพื่อการทำสมาธิเพื่อการให้จิตนี้สงบได้ง่ายขึ้นถ้ามันอยากบวชอย่าให้มันบวชพูดได้ง่ายเลย อย่างที่มีคนบอกว่าอารมณ์ที่ฟังทำมากๆแล้วแบบขึ้นมาแล้วแบบว่าอยากบวชนะตอนนั้นเลยมาแนะนำว่าอย่างไรซึกหมดบอกเลยครูบาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยครูบาสมัยเรียนอยู่ปี 3ฟังธรรมหลวงตามหาบวชแล้วอยากบวชมากไม่ได้บวชตายเลยนะความรู้สึกดีคือว่าไม่ได้บวชตายแน่ร้อนอยากใส่ผ้าเหลืองอยากถอดกางเกงยีนอยากถอดเสื้อยืดออกแล้วเคยได้ยินปกติจะมีแต่คนร้อนอยากถอดผ้าเหลือง อยากบวชมากจริงอยากบวชมากจะไปบวชกับท่านวครับท่านววชรเมธีเพราะว่าเด็กศิลปะกับท่านวนี่จะรู้จักกันแล้วครูบาก็เรียนอยู่เชียงใหม่ถึงกับโทรไปหาท่านนะแต่ว่าน่าจะเป็นพระเลขาหรือว่าผู้ที่ดูแลรับโทรศัพท์บอกว่าท่านวไม่ได้ให้บวชไม่มีโครงการบวชไม่ได้รับบวชแล้วก็เฮ้ยไปบวชไหนดีเพราะเราไม่รู้จะไปบวชไหนแม่ก็เลยบอกให้กลับมาบวชที่บ้านอุดรก็เลยกลับอยากบวชมากขนาดเป็นนาคนี่อยากห่มผ้าเหลืองแล้วนะเป็นนาคนี่ก็ยังไม่พอใจเพราะความอยากมันมากตอนไหนมันจะได้บวชเป็นนาคนี่ก็อยากจะห่มผ้าเหลืองนะโอ้แต่มันไม่เห็นตัณหาหรอกตอนนั้นไม่เคยเห็นแต่ด้วยความอยากนั่นแหละนำไปสู่การพัฒนาจนจิตนี้รวมได้ในการบวชครั้งแรกจิตรวมใหญ่ทีนี้ไอ้จิตรวมนี่เป็นปัญหาอีกนะพอมันรวมแล้วมันถอนออกมามันอยากได้รสชาติตรงนั้นอีกอยากได้สภาวะตรงนั้นอีกพยายามแล้วพยายามอีกพยายามทำทุกวิธีทางเพื่อที่จะเข้าไปถึงสภาวะความสงบที่ตัวเองเคยได้หรือเรียกว่าจิตรวมนั้นผ่านไปเป็นเดือนก็ยังไม่ได้พอเริ่มทำไม่ได้ก็เริ่มเหนื่อยนี่มันเริ่มเสื่อมเลยแม่ไม่เสื่อมพอเริ่มเหนื่อยมันหวังความสุขจากสมาธินั้นไม่ได้ทีนี้ก็เริ่มไปอ่านหนังสือเริ่มไปอ่านหนังสือพระไตรปิฎก
พออ่านหนังสือก็เริ่มเบื่อเพราะว่าอ่านยากเหลือเกินพระไตรปิฎกเนี่ยในจะภาษาที่ยากไม่คุ้นปากไม่คุ้นชินในจะความเขาต้องมาตีความอีกในภาษานั้นอีกยากก็เริ่มเบื่อเริ่มไม่สนุกแล้วก็เริ่มก่อสร้างเพราะเรามีฝีมือทางด้านศิลปะได้ทำอะไรสักหน่อยหนึ่งเริ่มปั้นแล้วปั้นสิงโตปั้นสิงที่อยู่หน้าหอระฆังอะไรเงี้ยทำไปนะก็เอาเงินที่บวชนั่นแหละไปทำที่เราใส่ย่ามไม่ให้พยายามซื้อปูนซื้ออะไรมานั่งทำนะพอเริ่มทำงั้นก็ไม่ได้ภาวนาเลยพอไม่ภาวนาก็เสื่อมไปเรื่อยจากเคยเดินจงกรมก็ไม่เดินจากเคยนั่งสมาธิก็ไม่นั่งเพราะทำงานแล้วเหนื่อยก็นอนตื่นมาก็แค่ไปบิณฑบาตฉันแล้วมาทำงานทีนี้ก็เริ่มถอยกลับมาสู่ความเป็นเหมือนที่เรายังไม่บวชหากสมัยก่อนถ้ามีโทรศัพท์ที่มันเล่นโซเชียลได้ก็คงเล่นโซเชียลทั้งวันแต่สมัยนั้นมันไม่มีครูบาใช้ Samsung Hero ใน Samsung Hero นั้นก็มีเกมอยู่ก็เลยเล่นเกมงู สนุกมากเลย เพราะอะไรเพราะนี่เห็นไหมมันพยายามหาเสพอารมณ์ไม่ได้เพราะมันเสพอารมณ์ของความสงบไม่มีนะเอาไปเอามาก็เริ่มอยากสึกก็อยู่ไม่ได้กามราคาก็เข้าแทรกเมื่อกำลังฌานอ่อนตัวลงกามราคาเด็กกุดขึ้นมาหมดมันไม่ได้ถูกชำระกามราคาก็เข้าแทรกเห็นใครก็สวยไปหมดนี่พอสวยปุ๊บก็เกิดความอยากในรสชาติที่ตัวเองเคยเสพสมเป็นด้วยความละอายเท่านั้นเองที่ยังไม่ทำด้วยความกลัวความละอายอยู่แต่มันอดทนมากที่นี่สู้กันฟื้นอดทนมีทางเดียวคือต้องศึกอย่างเดียวนะแต่จะศึกก็อายเดี๋ยวเขาว่าเราไม่เจ๋งนะเดี๋ยวเขาว่าเราไม่เจ๋งเข้าใจไหม เข้าใจครับ นะมีความอายทำยังไงล่ะทีนี้เนี่ยพอดีเลยโยมแม่บอกให้ศึกไปเรียนไปศึกไปเรียนกับลูกไปเรียนก่อนให้มันจบก่อนค่อยมาบวชใหม่โอ้โหได้จังหวะนั้นรับปากเลยครับแต่ถ้าเป็นเหมือนไม่อยากศึกนะถ้าเป็นเหมือนไม่อยากศึก มีตรงไหน แต่ในใจนึกแล้วดิดีใจจะศึกแล้วมันนัดวันศึกเลยนี่เชื่อไหมว่ามันซักกางเกงยีนรอแล้วนะซักผ้ารอแล้วโอ้เตรียมตัวแล้วเป็นอย่างนี้ทุกคนพี่เอฟเป็นไหม เวลาเดียวกันเลย เหมือนกันเลยใช่ไหม แม่ขอพอดี เป๊ะเลยใช่ไหม เป๊ะเลยแม่มาเป๊ะเลย เวลาอยากบวชก็อย่างหนึ่งเวลาอยากศึกก็อย่างหนึ่งนี่แหละคืออำนาจแห่งความอยากปัญหาครูบาถึงบอกว่าเวลาอยากบวชอย่าให้มันบวชอย่าให้มันได้บวชจนกว่าความอยากนั้นจะลดลงแล้วก็พิจารณาว่าสิ่งที่เราจะเข้าไปบวชเนี่ยเป็นไปเพื่อประโยชน์ไหมเราบวชเพื่ออะไรทบทวนตัวเองให้ดีเรามีอะไรเป็นแก่นสารมีอะไรเป็นที่ตั้งเป็นเป้าหมายเราบวชนี้สิ่งนี้หรือเราหวังมรรคผลนิพพานเป็นเป้าหมายกันแน่มันถึงจะอยู่ได้อยากบวชก็อยากบวชมากเวลาอยากศึกก็อยากศึกมากเหมือนกันแต่ก็ดีนะศึกออกมาก็ได้มาเรียนรู้ธรรมะได้มาศึกษาธรรมะได้มาอยู่กับความเป็นจริงบ้างกลับมาเป็นคนปกติบ้างมีโลภโกรธหลงมีเกลียดมีรักมีชังครบนะแต่พอมีสติก็มันก็เห็นได้เรียนรู้นะทีนี้เราเริ่มศึกษาธรรมะก็เริ่มลึกซึ้งไปเรื่อยเริ่มลึกซึ้งไปเรื่อยประสบการณ์เก่าเรามีเราจะเอากลับมาพัฒนาเพื่อเป็นประสบการณ์ที่ดีครูบาเห็นอย่างนี้ถ้าไม่ศึกเราก็ทำชั่วในเพศพระเหลืองเราก็ทำตัวเองให้ด่างให้เสียครูบาว่าศึกดีกว่าเพราะอย่างนั้นเราก็มีความละอายที่จะทำให้ผ้าเหลืองนี้ไม่ดีจริงๆผ้าเหลืองดีอยู่แล้วแต่คนที่ผมนะแต่ตอนนั้นเข้าใจว่ามันจะทำให้ศาสนาเสื่อมจริงๆเราทำให้ศาสนาเสื่อมจริง
ราะมันเสื่อมมาจากใจเราศรัทธาที่เคยมั่นคงเสื่อมลงนะความอาถรรพ์ในใจที่เคยตั้งมั่นว่านะจะบวชมาเพื่อศึกษาเพื่อปฏิบัติเสื่อมนะตั้งสัจจะไว้ว่าเราจะประพฤติปฏิบัตินะในเขาเรียกว่าในความเป็นพระก็เริ่มเสื่อมลงทีนี้ก็อยู่เหมือนคนปกติกินทำงานนอนกินทำงานนอนไม่ต่างกันเลยไม่ต่างกันสึกออกมาดีกว่านั่นคือการบวชครั้งแรกของครูบาทีนี้ผ่านไปก็น่าจะ7-8 ปีอ่ะ แต่ครูบาก็ยังตามหาตาม ใช่ ไอ้รสชาติตอนนั้นมันไม่เคยลืมหรอก ครับ นะต่อให้มันอยากทำความชั่วมันก็ไม่กล้าทำมากนะไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยทำอยู่แต่ถ้าไปทำความชั่วที่ยิ่งใหญ่ทำไม่ได้เลยให้กลับไปฆ่าสัตว์เหมือนเดิมก็ทำไม่ได้แล้วไม่เอาเมื่อก่อนนี่ฆ่าสัตว์ก็ง่ายเดี๋ยวนี้ฆ่ายากพอรู้จักตรงนั้นแล้วจะเริ่มทำอะไรที่มันไม่ดีก็เริ่มระมัดระวังมากขึ้น เริ่มเข้าหาพระมากขึ้นเริ่ม คือทางโลกก็ทำการทำงานไปทางธรรมก็ยังเอาอยู่ยังมีปฏิบัติมีทำบุญทำทานอะไรที่พยายามทำก็ทำเหมือนเดิม แต่ว่ามันเริ่มเอียงเว้ยมันเริ่มเอียงทีนี้เห็นว่าใจเรามันเริ่มโน้มมาทางธรรมมากขึ้นเหมือนไม้ที่มันเคยเอียงมาด้านนี้มันก็เริ่มโน้มมาฝั่งนี้มากทีนี้พอมาถึงจุดหนึ่งความปรารถนาเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะเราเข้าใจโลกแล้วว่านี่เรากำลังเหนื่อยตายเปล่าจริงๆเหนื่อยตายเปล่าเราอยากที่จะเสียเอาเวลาที่เราเหนื่อยตายเปล่าเนี่ยไปเสียเวลากับสิ่งที่เรายังไม่รู้จักดีกว่าคือพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรกันเนี่ยแต่ว่าโลกนี้เรารู้จักว่าครูบาหาเต็มที่ได้ก็ไม่มีอะไรที่ได้เลยได้เงินอยู่แต่ไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ครูบาเข้าใจโลกนะครับ เพราะครูบาก็ทำอะไรหลายๆอย่างมาแบบสุด ครูบาเข้าใจโลกครูบาเข้าใจความรักครูบาเข้าใจความเกลียดครูบาเข้าใจความอิจฉาครูบาเข้าใจความโกรธครูบาเข้าใจตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็นแต่ละขณะและรังเกียจตัวเองที่เป็นอย่างนั้นอยากจะเอาสิ่งเหล่านี้ออกจากใจตัวเองให้หมดเพราะว่าเวลามีสติกลับมาปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกผิดมากอารมณ์ชั่ววูบกามราคะครอบงำชั่ววูบทำผิดกับคนที่เรารักพอเรารู้สึกตัวขึ้นมาปั๊บเรารู้สึกทุกข์มากแต่ตอนนั้นมันไม่สนเลยไม่สนเราบอกเฮ้ยเราจะชนะพวกนี้ได้ยังไงเราจะทำลายพวกนี้ได้ยังไงบางทีคำพูดบางคำเราพูดออกไปแล้วมันทำลายคนอื่นด้วยนะทำลายคนอื่นถึงกับรู้สึกตัวว่าเฮ้ยนี่เราทำอะไรลงไปเราพูดอะไรลงไปก็มีแต่ตอนที่มันกำลังพูดมันไม่รู้มันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งครูบารังเกียจตัวนี้รังเกียจตัวเองที่เป็นอย่างนี้ก็เลยบอกว่ามาอยู่แล้วไม่เอาแล้วโลกนี้ไม่สนแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรไม่รู้เรื่องเลยนิพพานเนี่ยเขาบอกนิพพานคือความสุขที่สุดหรือนิพพานคือความสุขอย่างยิ่งเขาบอกมันเป็นยังไงว่าไอ้ความสุขอย่างยิ่งไอ้นิพพานเนี่ยกล้องในใจพูดง่ายๆคือนิพพานเนี่ยมันกล้องอยู่ในหัวใจแล้วไม่รู้ด้วยว่านิพพานคืออะไรก็เลยไหนๆเราไม่รู้เราจะศึกษาให้มันรู้ก็เลยโน้มไปนะจนได้บวชแต่การบวชครั้งนี้ของครูบาไม่ได้บวชด้วยความอยากบวชแต่เพราะเห็นโทษของคฤหัสถ์จริงๆเห็นโทษของการเป็นอยู่เห็นโทษของการเป็นอยู่กับคฤหัสถ์จริงๆว่าเพศฆ
คารวะของเรานี้ ไม่สามารถที่จะเราจะพัฒนาไปถึงขีดสุดแห่งสติและปัญญาได้เพราะครูบารู้ใจตนเองดีว่าครูบาแพ้ใจตนเองอยู่เสมอ เราไม่ได้เด็ดเดี่ยวอาหารขนาดนั้นเรายังแพ้กามราคะอยู่เสมอ มีเหตุผลเสมอที่จะเสียสัจจะตนเอง มันมีเหตุผลเสมอเลยเราบอกต่อไปเราจะใช้ผ้าเหลืองในการคุม ในเมื่อเราคุมตัวเองไม่ได้เราจะอาศัยพระพุทธเจ้า เป็นตัวคุมการบวชจึงมีประโยชน์มากนี่สำหรับครูบานะนี่เราชีวิตคร่าวๆและหลายคนเป็นอย่างนี้นะแม้แต่คนที่ฟังอยู่นี่มีหลายคนเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลยบอกเป็นกำลังใจบ้าง ให้กำลังใจเขา แต่คนจะบวชและอยู่ได้จริงคือคนที่เห็นโทษของโลกนี้จริงๆว่ามันไม่ได้บวชมาอยู่เฉยๆบวชไม่ได้อยู่ง่ายนะความเป็นพระไม่ได้อยู่ง่ายนะไม่ได้อยู่ง่ายเนี่ยคนเข้าใจว่าบวชแล้วสบายมาบวชใครที่บอกว่าบวชแล้วสบายบวชแล้วร่ำรวยมาบวชสิอย่างโง่ไปอยู่ทำไมล่ะไม่ใช่อย่างนั้นเลยความเป็นพระที่แท้จริงนี่อยู่ยากจนกว่าจะเกิดความพอใจในเพศของบรรพชิตใจเกิดความพอใจเรียกว่ามีความฉันทะในความเป็นอยู่ด้วยศีลสมาธิและปัญญาจนกว่าใจจะเกิดความสงบเป็นอาหารของใจนักบวชจึงจะอยู่ได้อย่างนักบวชอย่างแท้จริงทีนี้เนี่ยอยู่ง่ายที่สุดเลยทีนี้แต่ที่มันอยู่ยากน่ะมันจะกลายเป็นอยู่ง่ายมากมันจะบอกว่ารู้อย่างนี้มาบวชตั้งแต่เป็นเนรนุ่นนะมันจะอยู่ง่ายที่สุดข้างนอกน่ะยากตื่นเช้าหิวพวกนี้อยู่ยากหมดคือกายนี่ทุกข์ทรมานแต่ข้างในนี่เบิกบานเพราะว่ามันอารมณ์ไม่ได้มาครอบงำจิตได้นานจิตจึงเป็นประภัสสรจิตจึงผ่องใสจิตจึงเป็นอิสระจากอารมณ์เกิดในจิตก็จริงอยู่แต่ว่ามันเกิดชั่วขณะด้วยสติปัญญานี่ชำระล้างตัวนี้ลงได้คือพูดง่ายถ้าเป็นไฟก็ไฟแค่กองเล็กๆดับง่ายนะมันดับง่ายมันดับได้อย่างไม่ใช่ไฟกองใหญ่อ่ะนะมันจึงอยู่ง่ายในเพศของนักบวชนี่คือความพอใจในเพศของนักบวชถ้าเกิดขึ้นกับใครคนนั้นอยู่ได้นะ ตาบอกว่าถ้าใครที่ว่าบวชแล้วง่ายเราก็บวชรู้ ใช่มันกินข้าว3 มื้อหนุนนะแต่ต้องนะเป็นอยู่กับพระนะครับ ให้มันอดทนต่อกามราคะแค่นี้อย่างเดียวไม่ต้องอย่างอื่นเอาแค่มีความอดทนต่อกามราคะได้อะนะเอาดิยิ่งมันกินข้าวเยอะกินข้าว3 มื้อ 4 มื้อนี่กามราคะนี่ยิ่งแรงบอกเลยนะ เพราะอะไรเพราะธรรมชาติของกายเมื่อมันแข็งแรงมันจะแสดงอำนาจแห่งกามทำไมพระถึงอดข้าวกันล่ะทำไมพระถึงต้องทำอะไรทำตัวเองให้มันเหนื่อยเพราะที่ความเหนื่อยเนี่ยทำให้กามนี่โผล่ได้ลำบากเพราะมันไม่สนใจเรื่องกามมันสนใจเรื่องความหิวอะไรเนี่ยยังดีกว่าไปสนใจเรื่องกามราคะเห็นไหมถ้าถึงอดข้าวพยายามอดข้าวคุมอาหารเนี่ยดูใหม่ๆเนี่ยลองให้ร่างกายบริบูรณ์สิพวกนี้กามราคะเล่นหมดไม่รอดหรอกอยู่ด้วยความทุศีลนั่นแหละอยู่ด้วยความแบบหลอกลวงนั่นแหละเนี่ยเมื่อหลอกลวงตัวเองได้มันจะไปเหลือเราก็หลอกลวงคนอื่นได้คนเราเนี่ยเมื่อเราก็ตามมันหลอกลวงตัวเองได้มันหลอกลวงคนอื่นได้หมดไม่ต้องพูดถึงศีลหรอกพวกเนี้ยไม่ต้องพูดถึงมรรคผลนิพพานหรอกพวกเนี้ยหากจะไม่เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะยังไม่ยอมรับใครที่เกิดกับตัวเองแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนี่ไม่มีทางนรกอย่างเดียวเลยพวกนี้ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าผ้าเหลืองนี่พาดกับราวเหล็กอันใหญ่เลยจนราวเหล็กนี้โกงคือมันหนักมันเยอะพระเนี่ย
ไหมส่วนผู้ที่มีความอดทนมีความเพียรนะเป็นเครื่องเผากิเลสเนี่ยอดทนสู้คนนี้สู้เขาจะหาอุบายสู้เสมอ อย่างครูบาหลายท่านที่อยู่ใกล้ครูบานะท่านรู้ว่าเล่นโทรศัพท์แล้วจะทำให้เกิดไปสู่ท่านทิ้งเลยเอามาฝากเราไว้หมดเลยโทรศัพท์นะเอามาฝากเราโทรศัพท์มาเก็บไว้มาฝากไว้แล้วตั้งสัจจะกับเราด้วยว่าจะไม่ใช้เราก็สังเกตดูพวกนี้ไม่ทำอย่างอื่นหรอกหนึ่งเดินจงกรมนั่งสมาธิทำข้อวัดเดินจงกรมนั่งสมาธิทำอยู่แค่นี้เราเห็นเนี่ยนี่เนี่ยพอใจถ้าหมู่คณะเป็นอย่างนี้เนี่ยรอดยังไงก็รอดวันหนึ่งมันต้องรอดเพราะเขาพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเราไปเห็นบางคนเนี่ยไม่ได้มีทางเดินจงกรมนะไม่มีเลยเขาก็พยายามที่จะหาช่องเดินพอเดินต้องบอกว่าเดี๋ยวเราทำให้ทำทางเดินให้เขาฝึกตัวเองโอ้โหฝึกหนักพวกเนี้ยเราเหลือบมองมาทีไรนี่เราเหลือบมองดูนี่เดินอยู่ทางจงกรมหนุนนะครับ3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็เดินอยู่ทางจงกรมหนุนกลับไปกลับมาอยู่นั่นนี่คือคนที่พยายามฝึกตนเองเห็นไหมโทรศัพท์ไม่แตะอะไรพวกนี้ทิ้งหมดเพราะเขารู้ตัวว่าเขาดูไม่ได้ในเมื่อสัญญาใหม่ไม่เอาเข้ามาทีนี้เขาจะเริ่มชำระสัญญาภาพมโนภาพใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆไม่เข้ามาในหัวใจเขาจะมุ่งไปสู่ความสงบเมื่อใจเขาเข้าถึงความสงบมันจะเกิดปัญญาญาณเมื่อความคิดหยุดลงปุ๊บธรรมชาติแห่งปัญญาญาณจะเกิดเข้าไปรู้สัจธรรมแห่งความทุกข์ได้มีวิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้นเลยไม่มีวิธีอื่นหรอกนะอ่านพระไตรปิฎกจนจบตู้ก็ไม่มีทางเข้าถึงธรรมะหรอกไม่นำเอาสิ่งที่พระไตรปิฎกนั้นแสดงไว้มันปฏิบัติไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ไหม ใช่ครับ พูดขนาดนี้ไม่อยากบวชใช่ไหม อยากเขาก็ตั้งเวลาเพราะว่าตั้งเวลาไว้สำหรับตัวเองครับ เรียกว่าเป็นบุคคลคุณภาพไม่ได้ก่อนหากเป็นฆราวาสก็คงเป็นฆราวาสชั้นเลิศให้ได้เมื่อเป็นฆราวาสชั้นเลิศแล้วจะนำไปสู่ความเป็นอริยะหากเข้าถึงความเป็นอริยะได้นำเข้าไปสู่ความอริยะชั้นสูงขึ้นไปทางบ้านล่ะมีคำถามไหม ถามจากคุณครูครับอาจารย์ครับทำไมเราดูลมหายใจแล้วเหนื่อยแล้วเหมือนเราบังคับลมหายใจเข้าออกทั้งที่ตามหลักแล้ว เราต้องปล่อยให้ลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติครับ ก็อย่าไปบังคับมันสิไปบังคับมันทำไมล่ะ จงรู้ลมตามที่ลมเป็น ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ อย่าไปเปลี่ยนแปลงลมนั้นนะในกรณีในการเปลี่ยนลมบังคับลมใช้ในกรณีที่1สติอ่อนกำลัง เมื่อสติก่อนกำลังมันเคลิ้มมันเบอร์มันจับลมไม่อยู่ก็เปลี่ยนลม การเปลี่ยนลมจะทำให้เรามีสติมากขึ้นความง่วงเหงาเอาเราจะไม่มีนะลมสั้นลมยาวบ้างลมสั้นบ้างแล้วก็ปล่อยไปธรรมชาติเหมือนเดิมอย่าไปบังคับมันจนเกินไปนะจงรู้ลมเท่าที่ลมเป็นนะรายละเอียดของลมอยากให้มันละเอียดมันก็ไม่มีทางละเอียดหรอกหากจิตนั้นไม่ละเอียดจิตละเอียดลมจึงจะละเอียดลมละเอียดจิตถึงจะละเอียดเราไม่สามารถบังคับให้ลมละเอียดได้ลมมันยังหยาบอยู่ก็คือหยาบพยายามทำให้ลมละเอียดมันก็ไม่มีทางละเอียดมันจะละเอียดของมันเองมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเองหน้าที่เราคือเฝ้าดูรู้แล้วก็ปล่อยรู้เฉยๆคำว่ารู้ไปปล่อยเนี่ยเฝ้าดูรู้เฉยๆเฝ้าดูรู้จักมันเฉยๆถึงคำว่ารู้จักมันเท่าที่มันเป็นนะเข้าใจไหมไปบังคับลมเลยมีอีกไหมคำถามนี่มีอะไรจะถามครูบาอีกไหม วันนี้พอก่อนเข้าครูบา พอไม่ขึ้นกล้องนี่ถามดี นี่ถ้าคำถามว่า อันที่ใหญ่ที่ใหญ่
เขาถามว่ามีความทุกข์ทางใจมากจนไม่สามารถทำสมาธิได้ควรทำอย่างไรครับ ใช่ คนที่ทุกข์ใจมากทำสมาธิไม่ได้ เพราะมันมีความกังวลนะเป็นไปไม่ได้เลย คือต้องผ่อนคลายก่อน จะทำสมาธิได้ต้องผ่อนคลายก่อนนะทำตัวเองให้ผ่อนคลายท่านจะบอกว่าต้องมีศีลเห็นไหมมีทานก่อนเป็นเครื่องสลัดออก เวลาเสียอะไรไป เราจะรู้สึกไม่สูญเสียมาก มีศีลเป็นเครื่องรักษาใจเพื่อไม่ให้ใจนี้วุ่นวายนะศีลนำไปสู่การทำสมาธิที่ง่าย เราข้ามขั้นตอนไปหรือเปล่ากลับไปดูขั้นตอนระหว่างทานกับศีลเนี่ย เราทำไม่ดีเลยทำไม่พร้อมหรือยังไม่มีศีลนี่ทำสมาธิไม่ได้นะเพราะอะไรมันจะเกิดความกังวลเกิดความกลัวความหวาดระแวงความวุ่นวายศีลนี่จะเป็นเครื่องกั้นความกังวลไม่ให้เกิดกั้นความวุ่นวายไม่เกิดกั้นความทุกข์นะฮะเรียกว่าความหยาบนะไอ้กรรมที่เป็นหยาบๆเนี่ยจะถูกชำระไปด้วยศีลนั่นใจก็จะเริ่มดีขึ้นเมื่อใจเริ่มดีทำสมาธิจะง่ายนะความสงบจะเกิดง่ายไปเช็คดูว่าเราทำบริบูรณ์หรือยังนะสองสิ่งเนี่ยมันเต็มหรือยังนะทานเราเต็มหรือยังนะใจเราเป็นผู้ให้เต็มร้อยหรือยังอยากจะให้เนี่ยเห็นใครลำบากไม่ได้อยากจะให้อยากจะช่วยเหลือเนี่ยนะแล้วก็ช่วยเหลือเขาอยากอย่างเดียวไม่ได้ต้องช่วยเขาด้วยเท่าที่กำลังตนเองมีนะเข้าใจไหมแล้วก็ศีลเนี่ยเราดูซิสิ่งที่เรารักษาอยู่เนี่ยนะเราปฏิบัติได้แค่ศีล 5ก็เพียงพอแล้วนะทำให้มันเต็มรอบเถอะอย่าให้มันขาดเต็มที่ก็ให้มันด่างแต่อย่าให้มันขาดนะจากคุณหงนะคะ ถ้าเดินจงกรมแล้วจิตสงบกว่านั่งสมาธิเดินอย่างเดียวได้ไหมคะนั่งไม่ได้เลยค่ะได้ที่จริงการเดินจงกรมมันเป็นการเจริญสติที่ดีมากดีมากๆเลยครูบาใช้เวลาอยู่บนทางเดินจงกรมมากกว่านั่งนะมากกว่าเพราะการเดินจงกรมเนี่ยเดินกลับไปกลับมาเนี่ยมันทรงสติได้ดีเพราะมันมีทั้งความรู้สึกตัวนะในการก้าวนะพอเรารู้สึกตัวเราจับการก้าวเนี่ยจับกิริยาการก้าวเนี่ยก้าวซ้ายพุทธก้าวขวาโทเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราเผลอสติหรือไม่เผลอสติหากเราหลุดออกจากการก้าวเนี่ยมันจะไปอีกทางหนึ่งแหละมันจะเพลินไปอย่างอื่นมันจะกลับมาง่ายกว่านะแล้วควรเดินกี่ชั่วโมงคะได้จนเหนื่อยเหนื่อยก็มานั่งก็นั่งดูลมเคลื่อนไหวดูกายนิ่งดูลมเวลาเดินก็ดูกายไปดูการก้าวไปเวลานั่งก็ดูลมหายใจไปสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ไปก่อนมาครับคนเดิมครับพอดีเมื่อกี้มาพูดเรื่องศีลใช่เขาทำผิดศีลมาเขาเลยรู้สึกว่าเขามากวางไม่ได้เลยภาวนาไม่ได้เขาจะต้องวางใจยังไงยอมรับว่าตัวเองนั้นทำผิดพลาดไปและระมัดระวังจะไม่ทำอีกเอาละมันจะเกิดอะไรก็ช่างมันเถอะเราจะยอมรับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกฎหมายทางโลกและทางกรรมของจิตเราจะยอมรับหมดในเมื่อเราผิดพลาดไปแล้วเราต้องยอมรับไม่ขัดขืนไม่หนีไม่สู้ด้วยใช่ยอมรับอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะแต่เราจะเป็นผู้สำรวมระวังไม่ทำมันอีกเพราะอะไรเพราะนั่นคือโทษแล้วเห็นไหมเราเห็นโทษมันไหมโทษของการละเมิดศีลเป็นยังไงเห็นไหมทุกข์มากทีนี้รู้จักข้อศีลหรือยังว่าเป็นอะไรศีลเป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดไงนะทีนี้ก็เป็นอยู่ด้วยศีลบุคคลใดปฏิบัติตามศีลจะรักษาบุคคลนั้นง่ายๆมันเป็นเรื่องของกรรมนะที่มันเกิดมาแล้วยอมรับมันซะเหมือนองคุลีมานท่านยอมรับท่านทำผิดพลาดท่านก็ยอมรับนะท่านยอมรับหมดเลยอะไรจะเกิดก็ยอมนะแต่ถ้าต่อไปนี้ท่านทุกลมหายใจของท่านจะไม่ทำอย่างนั้นอีกใช่จะไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยวิธีแก้แค่ยอมรับปุ๊บเนี่ยมันโล่งหมดเลยบอกเลยมันจะโล่งหมดมันยกภูเขาจากอก
คำถามนะคะ อืม แล้วภาวนาไปได้ยินเสียงครูบาอาจารย์ทำไงถึงจะหายคะจากอาจารย์ค่ะ หากมีปัญญา อาศัยเสียงนั้น พัฒนาตนเองได้ เป็นคอยเวลาเราเผลอจะมีสิ่งคอยเตือน เวลาเราหลงจะมีสิ่งคอยเตือนเราก็กลับมาสู่ความเขาเรียกว่ากลับมาสู่ฐานคือลมหายใจได้ เสียงครูบาอาจารย์จะคอยเตือนเราเสมอ แต่หากเราไม่มีปัญญา เราจะหลงสำคัญว่าครูบาอาจารย์ไปหาจริง ๆ และเป็นจริงเป็นจังไปเนี่ยสำคัญตนว่าโอ้โหตนภาวนาดีภาวนาเลิศเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีความวิเศษขึ้นไปนั่นคือความหลง ผู้ฉลาดย่อมหาประโยชน์จากนิมิตได้นะแต่นิมิตนั้นผู้ที่ไม่ฉลาด จะทำให้หลงนะให้ระมัดระวังให้ดีสำรวจให้ดีนะวันนี้ก็พอแล้วมั้งเนาะเหนื่อยวันนี้ก็เหนื่อย อ่า